สวัสดีค่ะมาพบกับช่องนุ่นนี่นั่นค่ะเย้ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อนุ่นค่ะชื่อมิลลี่ค่ะเราสองคนอยู่ในประเทศออสเตรเลียมาแล้ว3 ปีกว่าค่ะวันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับชีวิตในออสเตรเลียค่ะว่าเป็นยังไงรายได้เท่าไหร่แล้วก็การใช้ชีวิตว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะคะแล้วเราชอบอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ที่นี่ค่ะโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกที่เราชอบก็คือ public transport ของที่นี่เพราะมันทั้งสะอาดแล้วก็แบบว่าไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายด้วยค่ะแล้วแบบว่ามันจะมีแอปที่ว่าดูได้ว่าตารางเวลาของแบบเทรนนี้ที่สเตชันนี้ไปที่นี่มากี่โมงอีกกี่นาทีแล้วโอเคใช่มันก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Trip View Live ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตเสิร์ชรูปว่าไอคอนแอปว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะลองสาธิตกันค่ะก็คือสมมุติว่าเราจะเดินทางจากทาวน์ฮอลล์ค่ะมันคือใจกลางเมืองไปเซ็นทรัลค่ะไปเซ็นทรัลนะคะป้ายเดียวแล้วก็เสิร์ชมาเสร็จมันก็จะขึ้นให้เลยค่ะว่ามันจะมีเทรนแพลตฟอร์มไหนที่เราขึ้นได้บ้างแล้วมันจะไปถึงเวลากี่โมงถ้าเราออกเวลานี้อะไรเงี้ยค่ะใช่แล้วว่าถ้าว่าต้องเปลี่ยนสายที่ไหนแพลตฟอร์มอะไรมันก็จะแบบกดเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นเลยว่าหลังจากไปสเตชันนี้เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะไปแพลตฟอร์มนี้นะแล้วก็อีกกี่นาทีนะเราจะได้แบบวิ่งมันทันวิ่งตามเทรนทันอะไรเงี้ยค่ะโอเคแล้วอย่างที่บางอย่างคนที่นี่นะคะเขาชอบใช้ public transport มากกว่าใช้รถค่ะใช่ค่ะเพราะว่าข้อหนึ่งเลยนะคะที่จอดรถค่ะที่จอดรถหายากแล้วก็แพงด้วยค่ะคือว่าในเมืองอย่างเราขับรถไปในเมืองเนี้ยมันจะไม่ค่อยให้เราจอดตามข้างทางมันจะต้องมีที่จอดแบบเป็นตึกหรือไม่ก็เป็นที่แบบจอดเฉพาะเลยซึ่งมันคิดเป็นรายชั่วโมงมันก็แพงแล้วแต่บางทีถ้ามันเขียนว่า1 ชั่วโมงบางทีมันมีแบบพักฟรีได้1 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นคือต้องจ่ายเงินแล้วแต่ว่าเราต้องกดจ่ายเงินก่อนแล้วก็ค่อยแบบพักได้แต่ส่วนมากก็จะพวกนั้นก็จะมีน้อยอะค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าปรับที่เนี่ยสุดโหดมากบอกเลยค่าแบบถ้าปรับอะไรนะจอดผิดที่ขับรถฝ่าไฟแดงปอกบานครับโอเคงั้นก็จากที่2ที่เราชอบนะคะคือว่ามันสะอาดค่ะที่นี่สะอาดมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือทุกคนน่ะเขาทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางกันหมดเขาจะมีขยะถังขยะให้เราทิ้งถังขยะให้เราทิ้งคือมันจะแยกหมวดหมู่เหมือนทางที่บ้านคือแบบว่าถ้ามันมีถังสีแดงที่ใส่พวกแบบเศษอาหารของเสียต่างๆหมายถึงว่าที่รีไซเคิลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีถังสีเหลืองก็คือจะเป็นพวกรีไซเคิลพวกขวดอะไรต่างๆค่ะพลาสติกอะไรพวกนี้แล้วก็ถังสีเขียวค่ะอันนี้ก็จะเป็นถังชีวภาพค่ะก็คือจะใส่พวกใบไม้ต้นไม้ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถังสุดท้ายก็คือจะเป็นถังสีฟ้าส่วนมากจะมีอยู่แค่ในร้านอาหารส่วนมากหรือไม่พวกในห้างที่ว่าแบบใหญ่ๆที่มันต้องในห้างที่หลังห้างแบบไม่ใช่แบบคนเดินนะจะเห็นนะก็คือแบบจะอยู่แบบสำหรับร้านค้าแถวนั้นที่ว่าทิ้งคาร์ดบอร์ดกันเยอะๆแล้วอันนั้นต่อไปก็คือเราก็ชอบอากาศค่ะอากาศที่นี่ก็จะเป็นมันไม่ได้หนาวมากแบบไม่ได้ให้หนาวจนหิมะตกก็คือมันจะมีบางพาร์ทของซิดนีย์ก็หิมะตกแต่ว่ามันไม่ได้ตกขนาดแบบบ่อยมากหรือรัสเซียที่ว่าติดลบแบบทรมานมากอะค่ะเราก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องเปียกหิมะเพราะหิมะมันเป็นอะไรที่แบบที่มันทรมานมากใช่ใส่รองเท้าถ้าใส่รองเท้าผ้าใบไปในหิมะก็จะแบบเปียกแฉะเราไปไหนมาไหนก็ยากด้วยแต่คือว่าอันนี้มันหนาวคือบางทีมันก็หนาวมากแต่ว่าหนาวแบบมีลมมีอะไรแต่มีลมก็หนาวมากเหมือนกันนะแต่ก็คือพวกเป็นคนชอบอากาศหนาวอยู่แล้วแต่ว่าพอมันซัมเมอร์เมื่อไหร่ร้อนค่ะร้อนนรกแตกเลยค่ะร้อนแบบไม่รู้จะร้อนยังไงแล้วคือร้อนแบบทรมานแบบเวลาเราหายใจหรืออะไรเนี้ยก็จะแบบแสบผิวอะไรเงี้ยเพราะมันร้อนพระอาทิตย์ส่องมาอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ก็คืออย่างนุ่นมีคลิปแบบดูคลิปหนึ่งเนี่ยเขาเอาเนื้อดิบๆเนี่ยค่ะไปวางไว้บนกระทะแล้วก็ใส่ไว้ในรถชั่วโมงหนึ่งมันไม่ใช่ชั่วโมงทั้งวันคือเนื้อเป็นเวลดันเลยค่ะคือแบบสุกเลย well done คิดดูว่ามันร้อนขนาดไหน สุดยอดค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็พูดถึงแบบรายได้รายจ่ายแบบเป็นอาทิตย์นะคะเพราะที่นี่เขาจะนับเป็นอาทิตย์มากกว่า ใช่ส่วน ไม่ มากเขาจะจ่ายเงิน ใช่ หรือเขาจะได้เงินกันเป็นวี อา คกัน ทิตย์ บ้าง ไม่ได้เป็นเดือนค่ะโอเค โอเค ก็คือ minimum wage ของที่นี่นะคะที่according to Fair Work ก็ตกอยู่ประมาณชั่วโมงละ$20นะคะก็คือเป็นชั่วโมงเป็นเรทขั้นต่ำค่ะเรทขั้นต่ำของที่นี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็คือแล้วค่าใช้จ่ายคือรายได้คือเราได้20ชั่วโมง20เป็นนักเรียนนะคะ ได้เราทำงานได้แค่20ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเราทำถ้าตอนนี้ค่ะเขาเปลี่ยนกฎคือถ้าเราอยู่สาย hospitality เราสามารถทำได้38ชั่วโมงซึ่งเป็น full time เนาะใช่ค่ะก็คือเพราะว่าที่นี่ตอนนี้เขาขาดคนมากค่ะช่วงนี้เขาก็เลยเปลี่ยนกฎใช่ก็คือเรทสมมุติเราทำงานเราทำได้$20ต่อชั่วโมงใช่ไหมคะ38เราก็เราได้เท่าไหร่เราก็ได้ประมาณ760ค่ะต่อวีคก็คืออันนี้คือยังไม่ได้หักแท็กซึ่งหักแท็กก็อยู่ที่ประมาณ 10% ค่ะแต่ถ้าเป็นอันนี้คือเป็นวีซ่าทั่วไปนะคะแบบนักเรียนหรือ working visa ก็จะหักแท็กอยู่ที่ 10% แต่ถ้าเป็น working and holiday ก็จะหักอยู่ประมาณ 15% ค่ะใช่ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยใช่แล้วก็ค่าครองชีพกับค่ารายได้ที่เราได้ก็มันก็สมเหตุสมผลกันค่ะก็คือสมมุติเราทำงานชั่วโมงหนึ่งเราสามารถซื้อนมได้แล้วขวดหนึ่งนมขวดละ$3ซื้อไข่แพง$2อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ซื้อข้าวมาซื้อข้าวแบบไม่ใช่ก็ข้าวสุกก็ได้เนาะข้าวสุกที่ขายตามร้านใช่แล้วก็เวฟนั้นก็ได้กินข้าวไข่เจียวก็พอข้าวไข่เจียวก็พอค่ะก็ทำงานชั่วโมงนึงก็ได้กินข้าวได้ประมาณมื้อนึงหรือเกินเนาะเพราะว่าไข่ก็แพงนึงก็เยอะอยู่ค่ะใช่แล้วก็ซื้อเครื่องปรุงก็ยังได้เลยใช่พวกแม็กกี้ซอยซอสต่างๆโอเคเราก็มาค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ$200ต่อวีคค่ะอันนี้คือคิดในแบบที่แบบบัดเจ็ตที่สุดแล้วคือแบบไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็คือแบบในราคากลางๆค่ะบางคนก็อาจจะหาได้ถูกกว่านี้บางทีมีวีคละ120อะไรเงี้ยแบบเป็นแชร์บ้านอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้ถูกหน่อยใช่มันก็แล้วแต่ว่าจะเลือกแบบอยู่คนเดียวในห้องเดียวแบบใหญ่ๆหรือว่าจะแบบอยู่ด้วยกันคนเยอะๆมันก็อบอุ่นดีค่ะใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็นค่า insurance ใช่ insurance คือที่เนี่ยคือเราต้องมีทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในวีซ่าไหนหรือเป็นคนที่นี่ก็ตามก็ต้องมีประกันค่ะใช่คือแล้วประกันที่นี่ที่ดูในเว็บไซต์แบบชีพหมายถึงว่าถูกที่สุดก็ตกประมาณ500ต่อปีนะคะก็ตกอยู่ประมาณ$10ต่อวีคนี่คือแบบถูกสุดนะคะค่ะใช่แล้วก็ถ้าสมมุติมาเป็นแบบวีซ่านักเรียนเราก็ต้องเรียนใช่ไหมคะก็ตกประมาณเท่าไหร่ก็ตกประมาณถ้าเป็นเรียนที่ไม่ใช่เรียนเชฟนะคะเรียนแบบ business ธรรมดาแบบดิโพลมาเป็นเซอร์ติฟิเคทเนาะไม่ใช่ในมหาลัยอะไรอย่างนี้อยู่ประมาณ3เดือน1,500อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตกเดือนละ500อย่างเงี้ยก็วีคละประมาณ100กว่า120เงี้ยค่ะโอเคก็คือแล้วเราก็จะมาสรุปกันนะคะว่ารวมทั้งหมดแล้วกับรายได้ที่เราได้หรือเรายังไม่ต้องกินอาหารเลยใช่ไหมใช่ค่าอาหารก่อนค่าอาหารที่เราต้องซื้อหรือว่าซื้อมาทำเองน่าจะถูกกว่าตีไปประมาณแต่บางที่เหมือนว่าร้านอาหารบางที่นะคะเขาก็มีแบบทำแบบสำเร็จรูปมาแล้วแล้วก็ซื้อแบบกล่องละแบบ$10หรือว่าตอนที่ห้างกำลังจะปิดอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบโลแบบว่า2กล่อง$10อะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ถูกแต่ว่าถ้าซื้อมาทำเองก็จะได้เยอะกว่า
ก็ให้ประมาณ100ต่ออาทิตย์แล้วกัน ใช่ แล้วบางคนที่ทำร้านอาหารอยู่แล้วเนาะ เขาก็จะได้เบเนฟิตตรงนี้ก็คือเขาจะได้ เอาอาหารกลับบ้าน เอามามันก็เป็นการเซฟคอร์สไปได้อีกทางหนึ่งค่ะ ใช่โอเค เรามาสรุปกัน ส จ รุป ริ กั ง น ๆ ว่า จังๆนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่ โอเคค่ะ ก็คือเหลือทั้งหมด200ประมาณ250 ดอลค่ะ อ่ะโอเคแล้วถ้าเป็นเงินไทย ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คูณเรทที่24 บาทก็คูณไปก็จะมาประมาณ 5,900 ค่ะ 5,900 กว่าๆก็คือที่เงินเก็บอันนี้คือ แบบบัดเจ็ตที่สุดนะคะแบบว่าไม่ฟุ่มเฟือยเลยแบบว่า ใช่แบบ ไม่ซื้อของอะไรเลย อันนี้คือแบบแค่ค่าเป็นอยู่ทั่วไปแบบที่จำเป็นจริงๆเบสิก ใช่ ที่เราต้องจ่ายไปค่ะ ก็คือโดยสรุปแล้วเราก็คือชอบประเทศนี้นะคะ แล้วก็เรื่องเหยียดสีผิวก็ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีหรือ หรือ ไม่ ว่า รู้ก็ไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่เคยโดน ค่ะเราอาจจะแบบเคยโดนแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราโดนก็อาจจะเป็นไปได้ก็ไม่แน่ใจแต่ก็คือโดยรวมก็คือเราก็ยังแฮปปี้ที่กับการอยู่ที่นี่ เราก็ ค่ะ อยู่สบายอยู่สะดวกดี วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขอช่วยกันซัพพอร์ตกันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะงั้นแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย